นะครับนี่ครับลอกไฟฟ้าครับออก2ตัวเลยก็บอกแล้วฤดูกาลทะเลเริ่มแล้วนะครับไม่ได้โพสต์ด้วยนะขึ้นสายจะไปตกซีเมรันไม่นาเขาซื้อไปเลยนะของผมขึ้นสายไปเฉยนาเขาซื้อไปเลยตัวนี้สวยเลยงานกล่องครับเรียบร้อยเตรียมส่งนี่ผมปล่อยไป 19.5 เมตรนะนี่เทสให้ดูครับนี่ยังไงล่ะแรงเลยเนี่ยตัวนี้เบอร์500ธนาคอมเบอร์500ของไดว่าซุปเปอร์ธนาคอมพอถึง5 เมตรสุดท้ายมันก็จะตัดเซฟตี้ใช้งานได้สวยเลยตัวนี้สวยเลยนะครับสวยเลยเบรกแน่นๆตัวนี้ครบเลยเพราะว่ามีพีจากเจ้าของเก่าคนญี่ปุ่นมาเต็มม้วนเลยตามนี่แค่พีก็เป็นพันแล้วครับพีญี่ปุ่นนะพีญี่ปุ่นเลยนะครับจัดไปเทสให้ดูแล้วสายแท้ด้วยงานกล่องด้วยมีคู่มือมีอะไรทั้งหมดนะครับสวยๆอย่างนี้